สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมมีเป็นขวดโค้กนะครับผมเป็นพลาสติกขวดต่างๆครับทีนี้จะนำขวดโค้กมาทำเป็นเหมือนลักษณะของกระเช้าหรือถังใส่ของอุปกรณ์ทั่วไปนะครับโดยวางห้อยครับเป็นเสาสำหรับตั้งกับพื้นนะครับผมแล้วก็นำพวกนี้ไปห้อยคือเป็นการจัดเก็บอย่างหนึ่งครับโอเค